สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1097ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าจินนี่ย้อนกลับไปเมื่อ30ปีก่อน8ปีหลังเหตุการณ์ที่ก็อดวันเลณเซาบรูอาณาจักรซอเบซึ่งในตอนนี้คุมะเขานั้นเติบโตขึ้นมีอายุ17ปีเป็นบาทหลวงซึ่งได้มีพวกชาวบ้านมาให้คุมะนั้นดึงความเจ็บปวดออกไปให้ช่วยหน่อยนะคุมาจิพวกเรามาบทนี้เป็นประจำตั้งแต่สมัยพ่อเธอแล้วแต่ที่จู่ๆเขาหายไปก็ตกใจน่าดูแต่ลูกชายอย่างเธอก็โตมาเป็นบาทหลวงที่ดีขนาดนี้รู้เลยว่าพ่อแม่ต้องปลื้มอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่อาณาจักรเหล่านี้ก็เป็นอาณาจักรจนๆที่มีแต่คนเฒ่าคนแก่เต็มไปหมดซึ่งหลังจากที่ยายแก่ถูกคุมะนั้นดึงความเจ็บปวดออกไปความเจ็บปวดของเธอนั้นก็หายไปสบายขึ้นเยอะเลยขอบใจเนอะส่วนผู้เฒ่าคนอื่นๆนี่ก็พากันต่อคิวเตรียมที่จะให้คุมะนั้นรักษาต่อไปตาฉันปวดเอวจะแย่แล้วเนี่ยซึ่งผู้เฒ่าทุกคนที่ถูกคุมะนั้นดึงความเจ็บปวดออกไปพวกเขานั้นต่างก็พากันซาบซึ้งดีเหลือเกินนี่มันมื้อแห่งปาฏิหาริย์แท้ๆเลยเนาะวันธรรมดาก็ช่วยรักษาด้วยได้หรือเปล่าแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันจินนี่นั้นก็ได้กระทืบเท้าเสียงดังลั่นออกมาไม่ได้แค่วันอาทิตย์วันเดียวก็พอแล้วเงินก็ไม่จ่ายแท้ๆหน้าด้านหน้าทนชะมัดเจ้าคนแก่พวกนี้เนี่ยถึงเมื่อพวกผู้เฒ่าถูกจินนี่นั้นตะคอกใส่พวกเขานั้นก็มีท่าทีตกใจว้าวจินนี่จอมขี้เหนียวโผล่มาแล้วไม่ได้ยินอย่างนั้นจินนี่นี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดหนวกหูยะที่นี่ไม่ใช่ที่ตั้งแคมป์หรือโรงพยาบาลซะหน่อยแล้วพวกผู้เฒ่าก็ได้หันไปยิ้มให้กับจินนี่ถึงจะปากร้ายแต่ก็สวยปิ๊งแบบนี้พวกผู้ชายในเมืองถึงได้แห่มาสารภาพรักไม่ขาดเลยนะซึ่งในตอนนี้นะครับจินนี่นั้นเธอมีอายุ21ปีซึ่งเธอนี่ก็ยังคงมีท่าทีหงุดหงิดไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะแต่พวกผู้เฒ่านั้นก็ยังคงพูดต่อเอาเถอะหนูก็มีคุมาจิอยู่แล้วนี่เห็นหน้าคุมาจิทีไรพวกเราก็โล่งใจทุกทีแล้วในขณะเดียวกันคุมะนั้นก็ได้เดินเข้ามาหาจินนี่ขอบคุณนะผมดีใจมากเลยแต่จินนี่นั้นก็ได้หันไปตวาดใส่คุมะต่อก็พ่อนายเอาแต่โอพวกนี้นี่แหละคุมาจิแล้วพอผู้เฒ่านั้นก็ได้พูดต่อที่จริงเราก็อยากบริจาคให้คุมาจิเยอะๆอยู่หรอกนะแต่เพราะไอ้เงินสวรรค์นั่นนะตอนนี้แค่ทำงานให้พอเอาชีวิตรอดได้ก็เต็มกลืนแล้วอาณาจักรเรามีพระราชาคนใหม่แล้วใช่ไหมล่ะราชาเบโกริที่เป็นราชาคนใหม่นะเป็นคนโหดร้ายไม่มีหัวใจเลยสักนิดถ้าพวกเราเกิดป่วยแล้วจ่ายเงินสวรรค์ไม่ได้ขึ้นมาก็จะโดนเขาจับเข้าซังเต้ไปเลยใจร้ายใจดำที่สุดได้ยินว่าตาแก่ที่เพิ่งเข้าคุกไปก็อดตายในนั้นด้วยอดตายเชียวนะเฮ้ยแค่ให้ข้าวนักโทษกินมันยังไม่ทำเลยไอ้ราชาขี้ตื่นซึ่งในตอนนี้นะครับพระราชานี่ก็แอบดักฟังพวกผู้เฒ่านั้นคุยกันแต่เขานั้นกลับยิ้มออกมาด้วยท่าทีที่มีความสุขส่วนพวกผู้เฒ่านั้นก็ยังคงพูดต่อเห็นว่ามันเอาแต่ก้มหัวประจบเผ่ามังกรฟ้าไปวันๆน่ากังวลจริงๆถ้าพวกเราไม่แข็งแรงดีอยู่ตลอดแล้วก็มีหวังโดนฆ่าแง่ส่วนคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นถ้าเป็นโรคหรืออาการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรงนักแล้วก็ผมช่วยปัดเป่าให้ได้อยู่แล้วยังไงก็มาได้ทุกอาทิตย์เลยนะแล้วหลังจากนั้นพวกผู้เฒ่าก็พากันกลับบ้านออกไปจากโบสถ์ซึ่งพวกเขานั้นก็กล่าวทักทายคุมะขอบใจเนอะคุมาจิซึ่งคุมะนั้นก็โบกมือลาแล้วหลังจากที่พวกชาวบ้านนั้นกลับไปคุมะก็ได้เอากลุ่มก้อนความเจ็บปวดของเหล่าผู้เฒ่านั้นออกมาแล้วเขาก็รับความเจ็บปวดนั้นทั้งหมดมาลงที่ตัวของเขาเองจนทำให้คุมะนั้นกระอักเลือดและร้องลั่นออกมาลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นส่วนท่านจินนี่เธอนั้นก็นั่งก้มหน้าก้มตาร้องไห้เพราะเธอต้องมาทนเห็นคุมะรับความเจ็บปวดของพวกชาวเมืองแล้วหลังจากนั้นจินนี่ก็เข้ามาดูอาการของคุมะต้องทำแบบนี้ไม่เว้นสักอาทิตย์แล้วทุกคนก็ไม่รู้เลยสักนิดว่าคุมาจิต้องเจ็บปวดขนาดไหนซึ่งคุมะนั้นก็ได้ตอบกลับไปมันช่วยไม่ได้หรอกกลุ่มก้อนของความเจ็บปวดทรมานน่ะมันไม่มีวันหายไปจนกว่าจะมีใครสักคนรับไปแทนแล้วถ้าปล่อยไว้เฉยๆสุดท้ายมันจะกลับไปหาเจ้าของเดิมที่สำคัญแค่ได้เห็นทุกคนมีความสุขฉันก็ยินดีที่สุดแล้วขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงไว้ฉันจะฝึกร่างกายให้แกร่งยิ่งกว่านี้อีกนะเมื่อได้ยินคุมะพูดอย่างนั้นจินนี่นั้นก็เลยตอบกลับไปปัญหามันไม่ใช่เรื่องนั้นซะหน่อยแต่ถ้าว่าคุมะนั้นได้พูดแทรกขึ้นมาว่าแต่เราได้เสบียงมานิดหน่อยด้วยนี่นาเอามากินกันเถอะเมื่อได้ยินพูดถึงเรื่องกินจินนี่นี่ก็มีท่าที่ดีใจเย้กินข้าวซึ่งคุมะกับจินนี่ก็มานั่งกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในโบสถ์จนวันเวลาผ่านไป25ปีก่อนคุมะในวัย22ปีซึ่งอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆจินนี่นั้นก็ได้เข้ามาบอกกับคุมะแต่งงานกันเถอะคุมาจิเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็ถึงกับตกใจไม่เอาอะเมื่อถูกปฏิเสธจินนี่นี่ก็มีท่าทีโมโหทำไมกันยะแต่งสิไฟเจ้าบ้านี่นายรักฉันที่สุดเลยไม่ใช่หรือไงแต่งงานกันเถอะนะแล้วฉันจะทำให้นายมีความสุขเองซึ่งคุมะนี่ก็ได้ตอบกลับไปก็คงจะ
มีความสุขอยู่หรอกแต่ว่าซึ่งคุมะนั้นนึกย้อนกลับไปในวันที่พ่อนั้นร้องขอพวกรัฐบาลโลกไม่ให้จับตัวครอบครัวของเขาไปคนที่มีสายเลือดเผ่าบัคคาเนียคือฉันเองภรรยาผมเป็นแค่คนธรรมดาแล้วก็ได้โปรดละเว้นลูกผมด้วยเถอะซึ่งคุมะนั้นไม่อยากที่จะให้จินนี่นั้นมาเจอชะตากรรมเดียวกันกับครอบครัวของคุมะไม่อยากให้เธอต้องเจอเคราะห์ร้ายไปด้วยเลยแล้วหลังจากนั้นคุมะก็เปลี่ยนเรื่องคุยดูนี่สิกองทัพอิสระลงข่าวอีกแล้วดูเหมือนว่าเขาจะคอยสนับสนุนให้เกิดการประท้วงในหลายๆอาณาจักรตอนนี้เลยกลายเป็นอาชญากรขึ้นประกาศจับไปแล้วล่ะดราก้อนคนนี้เท่จังเลยแฮะน่าจะเป็นฮีโร่ในใจหลายๆคนเลยสักวันฉันก็อยากจะออกทะเลแล้วก็อุทิศชีวิตนี้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันแล้วในขณะเดียวกันก็ได้มีเสียงชาวบ้านนั้นดังขึ้นเฮ้มีใครอยู่หรือเปล่าจินนี่ที่รักวันนี้จับปลาได้เพียบเอาไปกินได้เลยนะซึ่งคุมะนั้นก็ได้หันไปพูดกับพวกชาวบ้านโอ้ขอบใจนะเกียวเมื่อเห็นคุมะนั้นเปลี่ยนเรื่องคุยก็เลยทำให้จินนี่นั้นรู้สึกโมโหเธอก็เลยโยนตะกร้าไปใส่หัวคุมะโอ้ยแต่บ้าเอ้ยแล้วหลังจากนั้นเมื่อ22ปีก่อนเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นอาณาจักรซอเบเมืองรอบปราสาทในวันที่คุมะนั้นมีอายุ25ปีซึ่งพวกคนแก่ถูกทหารของอาณาจักรนั้นจับตัวคุมะนั้นก็เลยคิดจะเข้าไปช่วยพวกคนที่โดนจับเดี๋ยวนี้เลยนะซึ่งพวกผู้เฒ่านั้นก็ขอร้องให้คุมะนั้นช่วยคุมาจิช่วยด้วยส่วนพวกทหารของอาณาจักรนั้นเมื่อได้เจอกับคุมะพวกเขานั้นก็เลยพูดขึ้นคิดจะขัดขืนกองทัพของพระราชาหรือไอ้ยักษ์แล้วคุมะนั้นก็พูดสวนกลับไปผมเป็นบาทหลวงจากโบสถ์ทางใต้ครับแล้วจากนั้นพวกทหารก็ได้จับคนแก่นั้นล็อกคอยืนขึ้นมาเฮ้ยไอ้บาทหลวงไม่รู้หรือไงว่าเขาแก้กฎหมายใหม่แล้วตอนนี้เราจะเอาคนจากฝั่งใต้ไปใช้ยังไงก็ได้หมดไฟซึ่งเมื่อคุมะได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีโมโหคิดจะสร้างระบบทาสขึ้นมาหรือไงแล้วคุมะนั้นก็ได้โจมตีเข้าใส่พวกทหารของอาณาจักรจนทำให้พวกนั้นลอยปลิวกระเด็นออกไปฉันยอมไม่ได้เด็ดขาดจึงเมื่อเห็นอย่างนั้นพวกทหารนั้นต่างก็พากันตกใจว้าวเจ้านี่มันกบฏแล้วจากนั้นทหารก็ได้เข้ามารายงานให้กับพระราชานโยบายใหม่ของเรานี่เสียงตอบรับของประชาชนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งพระราชานั้นก็ได้ตอบกลับไปไม่ต้องห่วงนาพอผู้คนเริ่มหลงไปกับป้ายที่เราแปะให้เมื่อไหร่เดี๋ยวพวกมันก็จะพากันเหยียดคนฝั่งใต้ไปเองนับจากวันนี้ไปมีแค่ฝั่งเหนือของเกาะเท่านั้นที่นับเป็นเขตแดนของอาณาจักรซอเบจำนวนเงินสวรรค์ที่เราต้องส่งเป็นบรรณาการให้กับรัฐบาลโลกนั้นจะถูกกำหนดตามประชาชนในอาณาจักรดังนั้นดินแดนฝั่งใต้ที่มีแต่คนแก่ซึ่งจ่ายเงินสวรรค์ได้น้อยก็คือตัวถ่วงมือถ่วงเท้าดีๆนี่เองถ้าตัดมันทิ้งไปซะอาณาจักรเราต้องเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่ซึ่งในตอนนี้นะครับอาณาจักรซอเบได้ทำการแบ่งแยกดินแดนโดยฝั่งเหนือที่เป็นเขตแดนของพระราชาถูกเรียกว่าอาณาจักรซอเบส่วนฝั่งใต้ที่มีโบสถ์ของคุมะและบ้านของพวกผู้เฒ่าเป็นเขตไร้กฎหมายแล้วหลังจากนั้นคุมะจินนี่แล้วก็พวกชาวเมืองก็ได้ถูกจับขังคุกเอาไว้ซึ่งคุมะนี่ก็ได้หันไปพูดกับจินนี่ทำไมพวกเธอถึงโดนจับมาด้วยเนี่ยซึ่งจินนี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปก็เล่าไปโวยวายให้พวกนั้นปล่อยคุมาจิออกมานะสิส่วนท่านเกียวนั้นก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็โดนเขาซ้อมซะน่วมเลยแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดต่อจินนี่อาณาจักรแห่งนี้อาจจะกลายเป็นนรกที่มีแต่การแบ่งชนชั้นก็ได้ส่วนจินนี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปราชาเบโกริน่ะเป็นแค่มารับใช้เผ่ามังกรฟ้านโยบายนี่ก็คงเป็นของที่เบื้องบนช่วยคิดให้มันอีกทีถ้าคิดจะก่อกบฏต่ออาณาจักรนี้แล้วก็ต้องเตรียมใจที่จะสู้กับรัฐบาลโลกเอาไว้ด้วยแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองเสียงระเบิดนั้นก็ได้ดังขึ้นเว้อพวกแกเป็นใครนะจะเอาพระราชาหนีไปเถอะครับแล้วในขณะเดียวกันกลุ่มคนลึกลับนั้นก็ได้พูดขึ้นไม่ให้หนีหรอกนะไอตัวเลียนแบบเผ่ามังกรฟ้านี่เห็นแล้วขึ้นไส้ชะมัดซึ่งกลุ่มคนลึกลับนี้ได้โค่นราชาของอาณาจักรลงได้ซึ่งเมื่อพวกชาวเมืองนั้นรู้ข่าวพวกเขานั้นต่างก็พากันดีใจราชาโดนโค่นแล้วนโยบายทาสก็โดนยกเลิกไปแล้วโล่งอกไปทีอาณาจักรแบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอกโดยการแทรกแซงของใครบางคนอาณาจักรซอเบจึงรอดพ้นจากการกดขี่ได้อย่างวุดวิดแล้วกลุ่มคนลึกลับก็ได้บุกเข้าไปในคุกชายที่นายอวยนักหนานี่ท่าทางจะอาละวาดน่าดูเลยนะส่วนอีกคนนั้นก็ได้ตอบกลับไปถ้าได้เจอกันนายจะต้องถูกใจแน่ฉันรับรองเลยดราก้อนซึ่งกลุ่มคนลึกลับนั้นก็คืออีวานคอปกับดราก้อนนั่นเองซึ่งอีวานคอปได้เข้ามาช่วยพวกคุมะนั้นออกจากคุกคุมะจินนี่ฉันมารับแล้วโดนจับตัวอยู่สินะจึงมาเห็นอย่างนั้นคุมะกับจินนี่นั้นต่างก็พากันตกใจฮะ
ลูกพี่อีวานจังแล้วอีกคนข้างๆนั้นคืออีวานคอฟนั้นก็ได้ตอบกลับไปเฮ้คุมะท่านนายยังเป็นคนเดิมที่ฉันรู้จักเมื่อตอนนั้นล่ะก็เรามาเปลี่ยนโลกด้วยกันเถอะหลังจากการมาถึงของยุคสมัยแห่งโจรสลัดและโศกนาฏกรรมที่ทำให้โอฮาร่าล่มสลายกองทัพอิสระที่คอยเปลี่ยนความเกลียดแค้นของประชาชนในหลายอาณาจักรทั่วโลกให้กลายเป็นการประท้วงต่อรัฐมาโดยตลอดก็ตัดสินใจที่จะติดอาวุธคุมะกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของกลุ่มเช่นเดียวกับดราก้อนและอีวานคอฟจากนั้นพวกเขาก็ยกระดับกองกำลังขึ้นเป็นกองทัพปฏิวัติที่สร้างชื่อจนกึกก้องไปทั่วโลกในที่สุดส่วนทางด้านจินนี่นั้นก็มีท่าทีดีใจฉันก็จะไปด้วยหลังจากนั้นพวกกองทัพปฏิวัติก็ทำภารกิจก่อการปฏิวัติในหลายๆอาณาจักรตอนนี้พวกเรายังขาดแคลนเงินทุนอยู่เลยต้องทำตัวเป็นทหารรับจ้างที่คอยช่วยคนที่มีอุดมการณ์ก่อกบฏล้มราชาตามที่ต่างๆถ้ามีคนอยากเข้าร่วมเราก็จะสอนทั้งวิธีใช้อาวุธและวิชาการต่อสู้ให้อย่างเต็มที่แล้วสักวันฉันจะต้องเปลี่ยนพวกเราเป็นกองทัพขนาดยักษ์ที่มีกำลังอยู่ทั่วโลกให้ได้แล้วหลังจากนั้นกองทัพปฏิวัติก็ได้แล่นเรือออกกลางทะเลซึ่งพวกเขานั้นกำลังนั่งกินข้าวกันซึ่งคูมะก็ได้หันไปถามดราก้อนทำไมคุณถึงรู้วิธีใช้อาวุธล่ะคุณดราก้อนซึ่งดราก้อนนั้นก็ได้ตอบกลับไปฉันเคยอยู่ในกองทัพเรือแค่พักนึงนะแต่โชคร้ายหน่อยที่ฉันไม่เจอความยุติธรรมในนั้นเลยแล้วอีวานคอฟนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาน่าเสียดายนะทั้งที่กองทัพเรือกับกองทัพปฏิวัติต่างก็อยากจะช่วยเหลือผู้คนเหมือนกันแท้ๆแล้วคุมะก็ได้หันไปยิ้มให้กับดราก้อนฉันขอติดตามนายไปด้วยคนนะดราก้อนซึ่งดราก้อนก็ได้ตอบคุมะกลับไปฉันจะไม่ทำให้นายต้องเสียใจที่หลังแน่ซึ่งคุมะก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับดราก้อนจนวันเวลาล่วงเลยไปอีก8 ปีคุมะได้เดินทางกลับมายังอาณาจักรซอเบซึ่งพวกชาวเมืองก็ออกมาต้อนรับคุมะอ้าวกลับมาแล้วลึกคุมะจี้ซึ่งคุมะนั้นก็ได้กล่าวทักทายผมเป็นห่วงทุกคนเลยจะแวะกลับมาเป็นพักๆนะซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกชาวเมืองเนี่ยก็มีท่าทีดีใจจังเลยแล้วจากนั้นภาพก็ตัดไป14 ปีก่อนที่อาณาจักรแห่งหนึ่งซึ่งจินนี่ก็กำลังนั่งคุยอยู่กับพวกกองทัพปฏิวัติคุณจินนี่ดูท่าทางดีใจน่าดูเลยนะจินนี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปเห็นหน้าก็รู้เลยเหรอก็วันพรุ่งนี้เราจะได้ไปรวมพลกับหน่วยของคุมาจิแล้วใช่ไหมดีใจจนปิดไม่อยู่แล้วเนี่ยซึ่งในตอนนั้นจินนี่เป็นผู้บัญชาการทัพตะวันออกแห่งกองทัพปฏิวัติแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองก็มีใครบางคนนั้นพูดแทรกขึ้นมาบอกคุมะนี่น่าอิจฉาจังเลยอ่ะได้เป็นที่รักของคุณจินนี่ที่ทุกคนปลื้มกันแบบนี้ซึ่งเมื่อจินนี่ได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็เลยลุกยืนขึ้นมาพร้อมกับพูดสวนกลับไปปลื้มฉันเนี่ยนะคนลุกว่ะไอเด็กเวรพวกนี้เนี่ยเมื่อได้ยินที่จินนี่พูดชายคนนั้นนี่ก็มีท่าที่ตกใจปากร้ายจังแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ฐานทัพหลักของกองทัพปฏิวัติบันติโกได้มีรายงานเข้ามาหาดราก้อนคุณดราก้อนซึ่งเมื่อได้ยินที่รายงานดราก้อนนั้นก็มีท่าที่ตกใจจินนี่โดนลักพาตัวไปงั้นเหรอซึ่งปลายสายนั้นก็ได้ตอบกลับมาขอโทษจริงๆครับมีศัตรูที่คาดไม่ถึงโผล่มาครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะพีซตอนที่ 1097 ก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้นี่คุมะจะตามไปช่วยจินนี่หรือเปล่ายังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ